มันเป็นระบบสั่งการแบบไหนผมเพิ่งรู้คิดว่าเป็นคนเข้าถึงยากครับเก๊กครับไม่มีการขยายความอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ามันเก๊กได้แค่ประมาณ15 นาทีก็คิดว่าเป็นคนเข้าถึงยากนะแต่พอได้สัมผัสตัวตนจริงๆเนี่ยรู้เลยว่ารั่วทั้งคู่ครับ บอกได้เลยคำเดียวว่ารั่วทั้งคู่สนิทกันมากขึ้นใช่สนิทกันมากขึ้นแล้วก็รู้ใจกันมากขึ้นเรารู้ว่าเขาแบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้การทำงานง่ายขึ้นด้วยใช่เยอะเลยครับเยอะเลยแต่ก็มีส่วนคล้ายบ้างนับ10เนี่ยในแบบว่าจะเป็นนิ่งๆเป็นคนเรียบร้อยพูดจาแบบยังไงสุขุมนุ่มลึกแล้วก็แบบว่ามีเล่ห์เหลี่ยมในการพูดแบบว่าเอาง่ายๆคือเป็นคนฉลาดในการพูดโน้มน้าวคนเก่งวางแผนเก่งอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมเป็นคนไม่มีเหลี่ยมอะไรแบบนั้นเลยในชีวิตจริงผมก็จะเป็นคนแบบคิดอะไรตรงๆก็พูดตรงๆอะไรตัดสินใจแบบนั้นเลยคือตัวจีเนี่ยก็จะมีความคิดที่ค่อนข้างจะซับซ้อนซึ่งบางทีเรารู้สึกว่าความซับซ้อนมันเยอะเกินไปจากตัวเราโอเคเราก็เป็นคนที่คิดหลายชั้นแต่ว่าไม่ได้ขนาดตัวละครจีที่จะคิดแล้วก็สามารถทำออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยตัวละครของมันเองตอนแรกผมนึกว่าคุณจะตอบว่าตัวอัพเนี่ยน่ารักเหมือนจีน ก็จีนแหละครับผมก็ให้มันเป็นนับ10เหมือนเดิมแหละเหมาะกับเขามากหวังว่าทุกคนจะดูแล้วทุกคนจะหลงรักตัวละครจีนบอกเลยจริงๆคุณเล่นดีจริงคือให้ก้าวเล่นเป็นอะไรก็อยากให้เล่นเป็นนับ10นะเพราะว่าอย่างตัวนับ10อ่ะมันผมว่าเหมาะกับมันมากคือต่อให้จะต่างกันมากก็ตามอ่ะแต่ว่าคือพอเล่นไปเรื่อยๆเราเห็นภาพก้าวเป็นนับ10มากขึ้นเรื่อยๆจนผมว่าบทนี่แหละเหมาะกับมันที่สุดแล้วตรงกันด้วยทำไมอะนับ10ไม่มาเชื่ออะไรอย่างนี้หรอกนับ10เชื่อในการกระทำของตัวเองนับ10เชื่อนับ10มีแบบแผนอยู่แล้วล่ะเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาทางจิตใจขนาดนั้นนับ10เนี่ยเป็นคนเชื่อตัวเองอย่างที่จีนพูดแล้วการกระทำของนับ10เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกแล้วว่านับ10เนี่ยเดินทางตามตัวเองไม่ได้สนใจเรื่องราวอะไรแบบนั้นไม่ได้สนใจเรื่องพึ่งโชคหรืออะไรแบบเรื่องดวงอะไรแบบนั้นหรอกครับโอเคพร้อมกันนะ1 2 3ไม่ตรงกันผมคิดว่านับ10ไม่น่าสนใจตอกกีน่าสนใจเกี่ยวว่าจีนจะกินอะไรต้องนับ10เป็น10ตรงอ่ะก็นับ10ต้องเข้าหาจีนแหละฮะก็ต้องทำตอกกีฮะเราสนใจตอกกีเพราะเขาใช่ทำไมผมยังคิดภาพนับ10เต้นซุมบ้าไม่ออกผมก็คิดไม่ออกเลยก็ไม่มีทางเลยอ่ะยิ่งจีนนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยจีนไม่ใช่เป็นคนที่มาทำอะไรแบบไม่มีทางไม่ลองหรอไม่มีทางขนาดแค่เขาจะซ้อมแบบว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่ตัวละครที่เขาเขียนเองเนี่ยเขายังเงือกเลยถ้าคิดภาพจีนเต้นซุมบ้านับ10เต้นซุมบ้าไม่ออกทำไมอ่ะนับ10ดูจะไม่ชอบสิ่งนี้เอาจริงนะเว้ยนับ10อ่ะตกใจได้ถ้าอยากแกล้งคนจีนอ่ะใช่นับ10เล่นใหญ่อยู่แล้วแต่ให้นับ10ทำเองนับ10ไม่สนใจอะไรแบบเด็กๆแบบนั้นนะเจ๊ก็บอกแล้วว่าคุณจีชอบกินของหวานแล้วอยากบ่นมากคนบ้าอะไรกินขนมปังทาแยมคุณเขาต้องเขาไม่มีขนมปังที่ทาแยมในเรื่องใช้แยม2 ตัวคือกินเสร็จอ่ะก็มีสิทธิ์ไปโรงพยาบาลต่อได้เลยนะก็อย่างที่บอกไปแบบเมื่อกี้แหละนะจีนเขาไม่ทำอะไรยอมทำเลยบ้าจริงเขาเป็นคนวิตกจริตจริงที่กังวลเขาไม่ยอมเล่นอะไรแบบนั้นขนาดแค่ป้อนขนมกันในกองยังไม่อยากให้ป้อนเลยคิดว่า
ละหนึ่งอ่ะอธิบาย จีนต้องดูเพราะพี่บัวส่งมาให้ดูทำเป็นการบ้าน จีนไม่ได้ดูเพราะว่าจีนอยากจะศึกษาขนาดนั้นถ้าจีนจะศึกษาจากอะไรที่เป็นบทความมากกว่า แต่ที่ผมยกอะผมก็มีเหตุผลเดียวกับคุณ แต่แบบว่าคือเหมือนว่าพอโดนพี่บัวบีบมาอย่างเงี้ยผมต้องทำแล้วมันก็กลายเป็นแบบว่าเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของจีนไปเลยที่แบบว่าผมมานั่งเขียนอะไรอย่างนั้นอะ ไม่หาข้อมูลในเชิงแบบบทความในแบบอะไรอย่างงี้ไม่ได้มานั่งดูวิดีโอเล่น แต่คุณก็โดนผมจับได้บ่อยอยู่นะ ๆก็ดูเพราะมันจำเป็นต้องดู โอเคโอเค 1 2 3 เอาจริงๆนะเปิดมาไม่ต้องคิดไม่ต้องนับไม่ต้องอะไรเลยเปิดมาสามารถตอบได้เลยทำไมอ่ะ ต้องสนใจนักศึกที่สุดอยู่แล้วสิครับแต่ว่าจะสนใจยังไงเนี่ยต้องรอติดตามว่าเฮ้ย ถ้าเป็น EP แรกๆ จะตอบว่าไง อะไรนะแม่สนใจ ให้มีสุดท้ายละ ง่ายตาย หวังว่าทุกคนจะชอบในผลงานที่เราสร้างสรรค์ออกมา เราทีมงานตั้งใจทำกันมากๆครับหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ฝากเรื่องนักศิลป์จะจุดด้วย ก็บอกว่าเราทำมันออกมาได้ดีที่สุดทุกคนเนี่ยทำมันออกมาด้วยความตั้งใจจริงๆ 100% กับมันจริงๆผมเชื่อว่ามันน่าจะต้องออกมาดีเช่นกันแล้วก็ทุกคนที่รอดูอยู่ก็จะไม่ผิดหวัง